ในที่สุดก็ได้มาอยู่ในมือสักทีกับ Keycon V1 สำหรับเฟสเนี่ยขอยกให้เป็น Keycon Q1 ในเวอร์ชันที่เข้าถึงได้ง่ายราคาไม่แพงแต่ฟังก์ชันยังมีมาให้อยู่ครบเดี๋ยวคลิปนี้เฟสมารีวิวให้ดูกันค่ะขอเวลา10 วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟสอยากสนับสนุนสามารถกดซุปเปอร์แตงใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วยหรือจะมาเป็นชาวข้างรักกันป้ายาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรงไปต้องยอมใจทางคีย์คอนจริงๆเขาคุมธีมกล่องมาได้เหมือนกันแทบทุกรุ่นเลยค่ะอันนี้แซวๆเลยหยอกกันไปสำหรับของด้านในตัวนี้ก็จะมีใบคู่มือหรือว่าควิกไกด์มาให้นะคะแนะนำการใช้งานต่างๆส่วนของแถมจะมีให้มาตั้งแต่สายการเชื่อมต่อแบบสายถากสีดำพอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type C to Type C คีย์แคปสำหรับ Windows Layout อุปกรณ์ไว้ถอดประกอบคีย์บอร์ดต่างๆตัว USB ไว้แปลงจากหัว Type C เป็น Type A เผื่อไว้ใช้งานกับคอมทั่วไปและอย่างสุดท้ายที่ดึงคีย์แคปค่ะนี่ก็จะเป็นของทั้งหมดที่ให้มาก็ถือว่าครบถ้วนต่อการใช้งานมาเริ่มรีวิวกันดีกว่าในพาร์ทแรกกับการดีไซน์และสเปคโดยรวมสำหรับ Keycon V1 เป็นคีย์บอร์ด Mechanical พร้อมใช้งานขนาด 75% พร้อมกับน็อบไว้หมุนปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้อีกด้วยซึ่งหน้าตาก็ค่อนข้างจะคล้ายกับ Keycon Q1 พอสมควรซึ่งตระกูล Q เนี่ยจะมีความเทพกว่าหน่อยค่ะตรงที่เคสเขาจะเป็นอลูแต่ในรุ่นนี้จะถูกดรอปสเปคลงมาเพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นเลือกใช้เป็นเคสพลาสติก ABS นอกจากมีความโปร่งใสหน่อยๆหากเปิดไฟ RGB ก็จะเห็นไฟที่ลอดออกมาบนเคสสวยงามเลยค่ะจากที่เฟรชลองไปใช้งาน Keycon V1 มาเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะกับคนทำงานทั่วไปหรือว่าใช้คีย์บอร์ดบ่อยๆเน้นตั้งน้องไว้ที่โต๊ะพอตัว Keycon V1 เนี่ยน้ำหนักก็มีประมาณนึงอยู่นะรวมไปถึงถ้าเกิดใครอยากได้ Keycon Q1 แต่รู้สึกว่าราคามันสูงเกินไปตัวนี้ก็จะตอบโจทย์กว่าเยอะเลยค่ะพวกการดีไซน์อะไรต่างๆก็มีความมินิมอลจะอยู่บนโต๊ะทำงานหรือเอาไว้เล่นเกมก็ดูดีนี่ก็น่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเลือกซื้อ Keycon เพราะการดีไซน์นั่นแหละมาดูที่บริเวณด้านข้างค่ะจะพบกับพอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็น USB Type C โดยรุ่นนี้จะรองรับแค่แบบเสียบสายอย่างเดียวหากมาดูตรงข้างๆจะมี Toggle Switch ไว้สลับ Layout คีย์บอร์ดระหว่าง Mac OS เป็น Windows ได้เพื่อใครมีอุปกรณ์2ระบบปฏิบัติการก็สามารถเลื่อนสลับตรงนี้ได้เลยจะได้ใช้งานได้อย่างสะดวกแถมไม่ต้องงงปุ่มให้กดผิดอีกด้วยส่วนด้านหลังการดีไซน์ก็คือเห็นได้ชัดเลยว่าตัวเนี้ยบอร์ดมันมีความใสมองทะลุเห็นได้ยันซิลิโคนรองด้านในและข้อดีของเคสพลาสติกก็คือสามารถปรับระดับขาคีย์บอร์ดได้นั่นเองเพื่อจะให้องศาการพิมพ์มันถนัดมือกับเรามากที่สุดสามารถปรับเพิ่มได้อีก2ระดับนะคะด้วยความที่เป็นคีย์บิวของน้องพร้อมใช้ขนาดนี้ตัวคีย์แคปก็ทำการตกแต่งมาให้แล้วด้วยเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปซื้อคีย์แคปอื่นมาเปลี่ยนเลยเพราะแค่นี้ก็ดูสวยดูดีอยู่แล้วส่วนใครอยากเปลี่ยนเซตอื่นก็ยังสามารถทำได้นะคะแถมทาง Keycon Thailand ก็ยังมีคีย์แคปจำหน่ายเพิ่มเติมหลายแบบให้เอามาแต่งได้อีกด้วยส่วนคีย์แคปที่ใส่มาให้จะเลือกใช้เป็นวัสดุ PVT เทคนิคแบบ Double Shot OSA Profile ส่วนตัวอักษรเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษล้วนหรือว่ามีภาษาไทยมาด้วยโดยตัวอักษรจะไม่ได้มีไฟทะลุลอดออกมานะรวมไปถึงว่าตำแหน่งการวางตัวอักษรภาษาอังกฤษจะอยู่ตรงบริเวณตรงกลางพอมีฟอนต์ภาษาไทยเนี่ยมันอาจจะดูแปลกๆไปสักหน่อยค่ะเพราะน้องถูกแทรกเข้ามานั่นเองข้อควรรู้เพิ่มเติมสำหรับ Keycap ก็คือฟอนต์ภาษาไทยตัวที่เฟซได้มาเหมือนเขาจะใช้เทคนิคสีเป็นแบบสกรีนลงไปซึ่งถ้าเกิดใครใช้งานบ่อยๆหนักๆนะคะตัวอักษรอาจจะมีการจางหายไปได้อันนี้ก็เป็นข้อที่ต้องควรรู้สักนิดนึงค่ะหากดูด้านในเกี่ยวกับ Mechanical Switch ใน Keycon V1 เนี่ยจะมีให้เลือกทั้ง Red Switch Blue Switch และ Brown Switch ครบทุกฟิลการกดแบนสวิตช์จะเป็นของทาง Keycon เองเลยนั่นก็คือ Keycon K-Pro Switch โดยสวิตช์ทุกตัวที่เป็น Red และ Brown เนี่ยจะทำการลูปจากโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยทำให้การพิมพ์มันนุ่มมือมากขึ้นหากเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเลือกสวิตช์ตัวไหนดีเฟซขอแนะนำเป็น Red ไม่ก็ Brown ละกันค่ะเพราะใช้พิมพ์งานหรือว่าทำงานเนี่ยสนุกมากหากเป็นคนชอบเล่นเกมคลิกมันๆ Blue Switch ก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดในตัวนี้เลยนั่นก็คือการรองรับคัสตอมไมซ์ต่างๆซึ่งสเปคที่ให้มานั้นก็ถือว่าโอเคเลยไม่ว่าจะเป็น Hot Swap รองรับขาสวิตช์ทั้งแบบ3พินและ5พินไฟถูกวางมาแบบ South Facing Switch ก็จะใช้งานกับ Keycap Cherry Profile ได้อย่างสบายใจนอกจากนี้ Stabilizer ค่ะก็ถูกใส่มาให้แบบ Screw In หรือไขน็อตทำให้มีความแน่นหนาและก็โปรมากขึ้นหากเพื่อนๆต้องการจะลองมอดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อ Stabilizer ตัวเทพๆมาแต่งได้อีกและแน่นอนว่าในบอร์ดตัวนี้ก็ทำการมอดโฟมมาให้แล้วเ
สียงที่ออกมาจะออกโทนแหลมๆหน่อยค่ะเพื่อนๆก็สามารถไปฟัง sound test เพิ่มเติมกันได้ว่าถูกใจกันไหมแต่โดยรวมสำหรับ mechanical keyboard เนี่ยก็ถือว่าเสียงดีประมาณนึงแต่ข้อที่ต้องถูกลดทอนนั่นก็คือโครงสร้างคีย์บอร์ดเขาจะเป็นแบบเทเมาส์หรือว่าการยึดด้วยน็อตซึ่งการใช้งานทั่วไปมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาเนี่ยไม่ต้องกังวลแต่หากบางคนที่พอเข้าวงการคัสตอมมาหน่อยแล้วอาจจะไม่ค่อยอินกับโครงสร้างนี้แค่นั้นเองค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ Keychron V1 เนี่ยน่าสนใจนั่นก็คือการรองรับโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น QMK หรือว่า VIA ซึ่งคีย์บอร์ดในเรนจ์ราคานี้เนี่ยไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนเขาทำกันสักเท่าไหร่ถามว่าโปรแกรมนี้มันมีความพิเศษยังไงจะเหมาะกับเพื่อนบางคนนะคะที่ต้องการจะปรับแต่งปุ่มด้านในเองต้องการให้ปุ่มนี้ทำงานแบบนี้ใส่มาโครอะไรต่างๆก็คือเซตเองได้หมดเลยและข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับไฟ RGB นี้ค่ะถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยไฟมันจ้าเกินไปมันสีสันเกินไปเราสามารถปรับแต่งอะไรได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเฟซจะไปเทสให้ดูกันว่ามีโหมดไฟอะไรบ้างและปรับอะไรได้บ้างค่ะมาถึงในช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะคะหลังจากดูการเทสอะไรต่างๆแล้วก็รีวิวแบบเต็มที่นี่ก็จะเป็นพาร์ทขายของสักทีค่ะสำหรับ Keychron V1 เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 3,990 บาทตอนนี้มีการวางจำหน่ายในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อได้ทุกช่องทางเลยสำหรับ Keychron Thailand ไม่ว่าจะเว็บไซต์แพลตฟอร์มออนไลน์อะไรต่างๆแล้วก็ร้านตัวแทนจำหน่ายยังไงเดี๋ยวเฟซจะทิ้งรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย